ดูตัวสีเขากิ้งก่าคอมเมนต์กันกับตัวนี้นะพี่น้องดูนี่อีกตัวหนึ่งกันนี่จับนั่นเห็นไหมสังเกตดูดิตัวเนี้ยคอกำลังออกฟ้าแต่คงจะเป็นรุ่นน้องอ่ะแหมคอมเมนต์กันนะสองหนุ่มดูสิไม่รู้คอมเมนต์กันเรื่องอะไรไอตัวเนี้ยคงจะเป็นรุ่นน้องนะไอตัวเนี้ยคงจะเป็นรุ่นพี่สีสวยกว่าดูดินะตัวใหญ่มากโอ้ยดูดิเอาให้ดูอีกรอบตัวเนี้ยก็ออกฟ้าเหมือนกันแต่ยังไม่ฟ้าเยอะนะเห็นไหมคอเขานะจ้องกันนานแล้วพี่น้องจ๋าคอมเมนต์กันนานแล้วแต่ตัวเนี้ยฟ้างามกว่าเนี่ยอันนี้คงจะเป็นตัวพี่รุ่นพี่เนาะคุณน่ากักโพดโพ